ดโอ้โหรถไฟบ๊อบมาแล้วเอาไหนอยู่ไหนอีกอะโอ้โหอยู่ตรงนี้เหรอดีครับวันนี้ปกป้องมาทำอะไรครับโอ้โหอันนี้คืออะไรเนี่ยรถไฟบ๊อบโอ้โหปกป้องไม่ได้มาจากที่ไหนตลาดดีๆได้มาจากบ้านคุณยายใช่ไหมโอ้วันนี้ได้มาจากบ้านคุณยายนะครับเป็นรถไฟบ๊อบนะไหนหันมาโชว์หน่อยมีล้อด้วยโอ้โหโอ้รถไฟบ๊อบจริงๆด้วยไหนเขาเล่นยังไงเนี่ยมีล้อด้วยไหนอันนี้มีที่เปิดนะครับเดี๋ยวดูนะปึ๊บปึ๊บเทนไหนเปิดดูโอ้ว้าวโอ้โหไหนดูสิเอ้ามันเป็นอะไรครับเนี่ยเป็นลานจอดรถใช่ไหมครับเป็นลานจอดรถนะเนี่ยเอาเราต้องไปหารถมาใส่นะปกป้องไปโอเคเราไปหารถกันปกป้องจะไปหารถที่ไหนครับจะไปหาที่ต้นไม้เหรอที่ต้นไม้มีรถเหรอครับมีเหรอเอาโอเคงั้นเราไปหากันไปเอาปิดก่อนเอาแล้วปกป้องถือไปนะถือไปหารถนะเดินไปนะเอาไปเดี๋ยวปกป้องถือตัวนี้ไปถือเลยโอ้โหไปหารถกันนะตอนนี้ปกป้องกำลังจะไปหารถนะครับโอ้โหดูท่าถือรถเขาสิโอ้โคตรไหนมีเต่ามีรถเต่าด้วย นี่ไงรถเต่าโอ้โหคันเบอร์เริ่มเลยเอาป้องไปหารถที่ไหนเนี่ยฮะโอ้ดูปกป้องตั้งใจถือมากเลยนะโอ้โหถือไปหารถใช่ไหมครับไปตั้งใจถือรถไฟบ๊อบมากเลยไปหารถมาใส่ในรถไฟบ๊อบนะใส่มาให้เต็มเลยนะโอเคนะไปตอนนี้ปกป้องเดินมาถึงใกล้จะถึงต้นไม้แล้วนะนี่ไงปกป้องจะมาหารถนะครับตามต้นไม้นะดูสิลมแรงมากเลยวันนี้โอ้ถึงยังถึงแล้วเหรอเอาไปเดี๋ยวไปหารถกันไปเริ่มหารถไปโอเคปกป้องไปเริ่มหารถเลยครับไปโอ้ยเข็นมาเลยไหนโอ้ยไหนกันนี่เหรอนี่ไงโอเคหยิบมาเลยลูกหยิบมาเลยครับนี่ไงรถได้คันหนึ่งแล้วเอาเปิดให้รถไฟบ๊อบหน่อยโอ้โหนี่ได้รถ1 คันแล้วจอดเลยครับเยอะหล่นเอาใส่ดีๆได้รถ1 คันแล้วจับไว้โอเคได้รถ1 คันแล้วเอาปิดเอาหาต่อเลยโอ้โหรถไฟบ๊อบมาแล้วเอาไหนอยู่ไหนอีกอะโอ้โหอยู่ตรงนี้เหรอโอ้โหนี่รถสีขาวใช่ไหมครับรถอะไรครับเนี่ยรถวีโวเอาเปิดป้องเปิดเลยโอ้โหใส่เลยครับนี่โอเคไปเอารถไฟเดินทางต่อเลยปูนโอ้โหรถไฟบ๊อบเดินทางต่อแล้วไหนเจอยังไหนโอ้โหนี่ไงเอาเปิดเลยเทมโอ้โหเนี่ยเปิดเป็นที่ลานจอดรถใช่ไหมครับหนึ่งเอาเปิดเลยโอ้ยได้3 คันแล้วนะไปรถไฟเดินทางต่อเอาวุ่นเอาโอ้โหยกล้อเอาเข็นมาโอ้โหยกมาเลยโอ้โหเจออีกแล้วนี่ไงโอ้โหรถสีแดงนี่รถสีแดงเอาใส่เลยโอ้โหหล่นวะเนี่ยใส่ไว้ดีๆครับง่ายมาป๊าช่วยใส่ตรงนี้โอเคไปหาต่อเลยนี่
นี่ไงป๊าเห็นแล้วนี่ไงคันหนึ่งโอ้ยเอาใส่เลยครับไปต่อเลยมาเฮ้ยไหนอยู่ไหนเห็นมาโอ้รถไฟบ๊อบมาแล้วโอ้ลมแรงมากปกป้องเจอยังเฮ้ยเลยนี่หนูนี่เลยคันนี้ได้ไงดูสินี่หนูปกป้องนี่ไงเลยคันนี้ได้ไงเนี่ยโอ้โหไปเอานี่คันนี้อีกโอ้โหรถเยอะมากเลยไหนตรงไหนอีกนี่ไงตรงนี้ก็มีรถอีกโอ้โหรถเยอะมากเลยนี่อีกดินี่อีกโอ้โหว้าวเอามาใส่เลยเปิดกว้างๆครับดูลานจอดรถเยอะมากโอ้ปกป้องกำลังเอารถใส่ไปในที่ลานจอดรถของรถไฟบ๊อบนะโอ้โหหลายคันเลยโอ้จอดได้เป็น10 คันเลยนะเนี่ยนี่ก็ไป9 คันแล้วใช่ไหมครับปกป้องหารถอยู่โอเคโอ้ได้ไหมใส่ดีๆครับลมแรงนะโอ้ลมแรงมากเลยโอเคนี่หนูคันนึงนู่นไงโอ้โหอยู่บนต้นไม้เลยเนี่ยดูสิเอ้ยรถไฟไม่ได้ เอาหยิบเลยครับโอ้วุ่นโอ้โหวิ่งบนต้นไม้เลยเหรอเนี่ยวิ่งบนยอดไม้เลยเหรอเอาใส่เลยโอ้โหวิ่งมาแล้วฟูนเอาจอดเย็กโอเคปิดเอาหาต่อนี่ไงอีกคันหนึ่งเจอแล้วไหนอุ้ยเอาเปิดเลยใส่เลยไหนใส่ตรงไหนโอเคใส่ตรงนี้นะเอาทำไมคันนี้หงายท้องอยู่ล่ะทำไมคันนี้หงายท้องอยู่เหรอเอาโอเคไปหาต่อเลยไปโอ้โหไหวหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหรถไฟบ๊อบไหวหรือเปล่าโอ้โหยกไปเลยเอายกเลยโอ้โหรถไฟบ๊อบวิ่งไปแล้วเอาเจออีกยังไหนโอ้โหอุ้ยโอ้โหนี่รถ2 คันอยู่ข้างๆกันเลยปกป้องอันนี้รถอะไรเนี่ยรถยกเหรอไม่เจอว้าวอันนี้ออกเอาออกเลยนี่ไงหนูอีกคันนึงเอาเสื้อตรงนี้ได้ โอ้โหนี่รถอะไรไม่ต้องเอาเสื้อตรงนี้ได้เหรอแบบเอาเสื้อตรงนี้ได้เอาหยิบมานี่ด้วยหยิบด้วยหนูจะขับรถมาเหรอเอาขับรถมาเอาใส่ก่อนใช่ไหมเอาใส่เลยเอาใส่ตรงไหนมีที่ว่างเปล่านี่ไงตรงนี้ได้ปะได้ไม่ได้โอเคได้แล้วปิดเอามารถไฟเดินทางมาแล้วอุ้ยนู่นปกป้องนี่ไงป๊าเจอคันหนึ่งแล้วเนี่ยอุ้ยมาอยู่บนต้นไม้เลยโอ้โหสีแดงอุ้ยปกป้องเป็นไรตัวแตกเอาใส่ไปเกือบเต็มแล้วนะครับน้องๆนี่โอ้โหปกป้องมาต่อเลยฟูนโอ้โหมาโอ้โหดูคนขับรถไฟสิไหวไหมเนี่ย เอาใส่รถเลยครับนี่รถอะไรครับรถพยาบาลป่ะเอาเปิดอึ๊บ
เอาโหรถไฟบอสเกือบเต็มหรือยังครับเนี่ย เอาไว้ลงมัน โหทำไมที่จอดรถเยอะขนาดนี้เนี่ย ในรถใส่เสียงแบบนี้ โอ้โห ปลาใส่ดีๆแล้ว ใส่ดีๆช่วยเอาปิดโอ้โหมาเดินทางต่อโอ้โหรถไฟบ๊อบเดินทางมาเดินทางมาเลยโอ้โหเจออีกยังโอ้โหนี่ไงอีกคันหนึ่งโอ้โหนี่ก็อีกคันหนึ่งเอาไปใส่โอ้โหนี่หล่นเลยเนี่ยเอาใส่ดีๆลูกอันนี้ใส่ตรงนี้เอาใส่ตรงนี้เฮ้นี่ใส่ด้วยนี่หล่นเหรอเอาปกป้องเอาคันนี้ใส่มานี่คันนี้เสียงอะไร ปลาอย่าไปเลย เหยียบอันนี้ไงโอ้โหตกใจเลยอุ้ยจะเหยียบบ้างละเอ้าใส่รถเลยเร็วใกล้จะเต็มแล้วนู่นฝั่งนู้นลูกนู่นฝั่งนี้เหลือเยอะเลยโอเค จับอะไร ปิดเบาๆปิดเบาๆเดี๋ยวรถคว่ำไปหาต่อโหลมแรงมากเลยดูสิฝนจะตกอีกหรือเปล่าเนี่ยปกป้องไปโอ้โหปกป้องยกเลย ยกไปไหนโอ้โหไหนเจออีกไหมโอ้ยนี่ไงรถอะไรเนี่ยโอ้รถแข่งสีเหลืองใช่ไหม หลุดรอดไปเลย ดูรอดมาเลยเหรอโอ้โหลูกป้องหาเอาระวังนะระวังหัวนะ เอาไปใส่เลยครับ หลุดรอดไปกับพี่ไหม หรอ จะเอาเสื้อตรงนู้นเหรอ เอาใส่เลยครับ แล้วก็ไปหาตรงนู้น ใส่เลย แล้ว โอ้โหเกือบเต็มหรือยังโอ้โหรถหล่นเต็มเลยดูปกป้องปิดดีๆทีครับเนี่ยรถหล่นเต็มเลยเอาใส่ใหม่โอ้โห หนูยังไม่ตกเลยนะ ฝนยังไม่ตกเลยรีบหาเดี๋ยวฝนตกก่อน รีบเข้าบ้าน รีบเข้าบ้าน เข้าบ้าน เอาที่จอดรถไว้ตรงนี้แล้วปกป้องไปหารถที่เหลือเร็วเร็วหายเจอไหมโอ้ยตรงนี้ไปมีอีกเปล่ามาเดินหาเร็วเจอหรือเปล่าจะเจอรถอีกไหมเนี่ยมีรถอีกหรือเปล่าโอ้ยเจออีกเปล่านี่ไงโอ้ไหนมีอีกเปล่าป้องนี่ป้าเจอตรงนี้นี่ไงโอ้โหมองแทบไม่เห็นเลยอยู่ตรงสีดำพอดีเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้สวยมากเลยคันนี้สีดำนะเอาหมดยังนี่ไงหนูโอ้คันนี้อยู่ข้างบนเลยนี่ไงโอ้ว้าวนี่รถแข่งเหรอเนี่ยเอาหยิบมาเอาปกป้องไปเรียงเลยตรงนั้น เอาหยิบมาแล้วครับเดี๋ยวฝนจะตกแล้วเนี่ยลมมาแล้วเร็วเดี๋ยวเข้าบ้านไม่ทันแล้วเนี่ยโอ้ย เอาเร็วใส่เอาช่วยกันใส่เอาใส่ดีๆเดี๋ยวฝนจะมาก่อนนะเอาใส่ข้างบนครบยังไหนอุ้ยเสียงอะไรนี่ใส่ตรงนี้ไหนอุ้ยเอาอีกแล้วฝนจะมาโอ้ยฟ้ามืดมาเลยดูดิปกป้องกลัวเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเอาเก็บรถก่อนปกป้องไม่ไหวแล้วฝนมาแล้วปกป้องกลัวนะโอ้ยเอาเก็บเอาไปปิดเลยครับโหเดี๋ยวดูก่อนครบยังอีกคันเนี่ยโอ้โหครบหมดทุกคันแล้วนะครับโอ้โหฟ้าก็มาพอดีเลยปกป้องไม่ไหนรอก่อนโอ้ยปกป้องไม่ได้เลยเนี่ยกลัวฝนมากนะเสียงฟ้าร้องก็จะร้องไห้ตอนนี้รถไฟบ๊อบได้ที่จอดครบแล้วนะครับปิดเลย
เอาได้ที่จอดครบแล้วนะครับ ปิดเลย ล็อก ไปแล้วนะฝนมาแล้วไปแล้ว